ร่วมเรียนรู้เทคโนโลยีเบื้องหลังผิวสวยด้วยนวัตกรรมในผลิตภัณฑ์ Artistry 14 Night Reset Program โดยคุณรันดา โซเบิร์กนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญในการวิจัยและพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แปลภาษารับเชิญคุณสุทธิการ ศรีสวิทยากรดิฉันรอนดา โซเบิร์กค่ะ I'm a principal research scientist that creates skincare products for the Artistry brand. นักวิทยาศาสตร์วิจัยอาวุโสนะคะที่คิดค้นสูตรของ Artistry brand ค่ะ I've been with Amway for 15 years. ดิฉันทำงานกับ Amway มา 15 ปีแล้วค่ะ Oh. And my expertise is in anti-aging and skin brightening. ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของดิฉันก็คือผลิตภัณฑ์ต้านชะลอวัยนะคะและผลิตภัณฑ์เพื่อผิวกระจ่างใสค่ะ Over my lifetime, however, I have been developing skincare products for 32 years. รวมแล้วนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในชีวิตนะคะก็คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์มา 32 ปีแล้วค่ะ Yeah. Thank you. So, if you do the math, you probably could guess my age. ถ้าลองคำนวณกันดูนะคะก็จะพอเดาอายุของดิฉันได้แล้วล่ะค่ะ My last time in Thailand was August 2017, and I remember that event because the people are so friendly and so welcoming. ดิฉันมาไทยครั้งล่าสุดนะคะเดือนสิงหาคม 2017 ค่ะและสิ่งที่อยู่ในความทรงจำเลยก็คือการต้อนรับที่อบอุ่นจากคนไทยค่ะ Yes. So, are you ready for the latest innovation from the Artistry Intensive brand? ทุกคนพร้อมหรือยังคะสำหรับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Artistry Intensive ค่ะ Yeah. All right. So, this new treatment actually provides the benefits of a professional treatment. โปรแกรมตัวนี้นะคะก็ให้การดูแลเสมือนได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ So I'm thrilled to bring you the 14-night reset program. ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ 14-night reset program ค่ะ Before I do that, I want to thank all of you ABO leaders for coming to this launch event. ก่อนอื่นต้องขอบคุณนักธุรกิจ Amway ทุกท่านเลยนะคะที่มางานในวันนี้ค่ะ I hope thank you. It's so important. I hope that you learn about the technology and the great benefits of this product. ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเบื้องหลังและก็ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ So that you'll have confidence in its performance as well as the Artistry Intensive brand. เพื่อให้ทุกคนนะคะได้มั่นใจกับประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมือนกับ Artistry Intensive ตัวอื่นๆ So what is a gene? เริ่มจากยีนคืออะไรค่ะ A gene is a small segment of DNA that codes for proteins. ยีนมีส่วนประกอบเล็กๆทางพันธุกรรมของ DNA ที่ช่วยสร้างหรือให้รหัสข้อมูลกับการในการสร้างโปรตีนค่ะ It contains the information that gives us our individual characteristics. และก็ยังเก็บข้อมูลนะคะสำหรับลักษณะที่แตกต่างกันเฉพาะในแต่ละคนด้วยค่ะ Like your eye, your skin, or your hair color. อย่างเช่นสีดวงตาค่ะสีผิวหนังแล้วก็สีผมค่ะ The gene is a basic unit of genetic information ยีนยังเป็นข้อมูลทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งค่ะ that is passed from the parent to the sibling ที่สามารถส่งต่อจากรุ่นพ่อแม่สู่ลูกหลานค่ะ The human genome contains
30,000 genes. จีโนมหรือข้อมูลทางพันธุกรรมของมนุษย์นะคะประกอบด้วยยีนประมาณ 30,000 ยีนค่ะ Each gene contains the code or recipe for a specific protein. ยีนแต่ละตัวก็จะมีรหัสหรือสูตรสำหรับโปรตีนแต่ละชนิดค่ะ Some genes act like a thermostat or a regulator for other genes. ยีนบางตัวนะคะก็ทำหน้าที่กำกับดูแลยีนตัวอื่นค่ะ These are called regulator genes. เราเรียกยีนนี้ว่ายีนกำกับดูแล And genes are made of DNA. และยีนก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ด้วยค่ะ So you may ask, what is DNA? อาจจะมีคำถามแล้วนะคะว่า DNA คืออะไร DNA is short for deoxyribonucleic acid. DNA นะคะย่อมาจาก deoxyribonucleic acid ค่ะ It is the genetic code it is a molecule of the genetic code for all your cells. เป็นโมเลกุลนะคะที่มีสารพันธุกรรมสำหรับเซลล์ทุกๆเซลล์ของเราเลย DNA is vital for all living things. DNA ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกๆชนิดค่ะ It's the beginning of every single cell. และเป็นจุดกำเนิดของทุกๆเซลล์เลยด้วยค่ะ And DNA holds the instructions for each cell's development, reproduction, and eventually death. DNA ยังเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของเซลล์ต่างๆนะคะตั้งแต่ตอนที่เซลล์กำเนิดขึ้นมาจนเสื่อมสภาพไปเลยค่ะ So it's really important to have healthy DNA so your cells know what they're supposed to do. จึงสำคัญมากนะคะที่จะมี DNA อยู่ในเซลล์ของเราเพื่อที่จะคอยบอกและกำหนดหน้าที่ว่าเซลล์จะต้องทำงานอะไรบ้างค่ะ So let's talk about the structure of DNA. เรามาดูโครงสร้างของ DNA กันดีกว่าค่ะ It's made of a sugar phosphate background. DNA นะคะสร้างมาจาก sugar phosphate backbone ค่ะ And there are 4 nitrogen bases. The first is adenine. ประกอบไปด้วยไนโตรเจนเบสทั้งหมด 4 ชนิดนะคะอย่างแรกก็คืออะดีนีนค่ะ The second is called thymine. อันที่2ก็คือไทมีนค่ะ The third is called cytosine. 3คือไซโตซีนนะคะ And the last one is called guanine. และอันสุดท้ายค่ะกวานีน These nitrogen bases align themselves between the two phosphate backgrounds, similar to the rungs of a ladder. ไนโตรเจนเบสเหล่านี้นะคะก็จะเรียงตัวกันนะคะอยู่ที่ฟอสเฟตแบ็กโบนค่ะแล้วก็มีรูปร่างบิดเป็นเกลียวค่ะ The DNA's winding two-stranded structure ดังนั้น DNA จึงเป็นโครงสร้าง2ชิ้นนะคะ It looks like a twisted ladder ที่มองแล้วเหมือนรูปกับบันไดที่เหมือนรูปบันไดที่บิดเป็นเกลียวค่ะ And this structure gives DNA the power to pass along information very precisely to the cell. ซึ่งทำให้ DNA นะคะมีความสามารถที่จะกำหนดแล้วก็ส่งต่อหน้าที่นะคะให้กับแต่ละเซลล์ค่ะ Did you know that each day your skin can experience 40,000 DNA damages? 40,000, yeah. รู้หรือไม่คะว่าในแต่ละวันนะคะผิวหนังของทุกคนจะต้องพบเจอกับความเสียหายนะคะในระดับโมเลกุลถึง 40,000 จุดต่อ1เซลล์ค่ะ This 40,000 environmental insults for just one cell, which accumulates over time. ซึ่งเกิดมาจากสาเหตุของการทำร้ายของสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็อยู่เพียงใน1เซลล์เท่านั้นแต่สะสมเป็นเวลานานเลยค่ะ So what are the factors that cause damage to your DNA? มาดูกันว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่สามารถทำร้าย DNA ของเราได้ค่ะ
UV exposure is the number one factor to damage your skin and your DNA. ปัจจัยแรกเลยนะคะก็คือแสง UV นั่นเองค่ะซึ่งเป็นปัจจัยอันดับหนึ่งเลยที่จะทำลายผิวหนังและ DNA ของเราค่ะ Changing microclimates รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเฉพาะที่ด้วยค่ะ This is the heating, the air conditioning, travel, changes of season. ซึ่งได้แก่ความร้อนต่างๆหรือความเย็นจากเครื่องปรับอากาศนะคะรวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวของเราแล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ The third one is air pollution, which is a huge problem lately. อย่างที่3นะคะก็คือมลภาวะทางอากาศซึ่งเป็นปัญหาอย่างยิ่งเลยในช่วงนี้นะคะ You've heard of PM 2.5? เราได้ยินเกี่ยวกับ PM 2.5 ใช่ไหมคะ Yeah. So these are tiny particles of pollution that can penetrate into your skin. ซึ่งเป็นอนุภาคฝุ่นเล็กๆนะคะที่สามารถผ่านเข้าไปทำร้ายผิวค่ะ Vehicle exhaust, even smoke from cooking can cause damage to your DNA. หรือแม้แต่การปล่อยควันพิษนะคะจากรถยนต์ต่างๆหรือแม้กระทั่งควันจากการทำอาหารด้วยค่ะ What about your lifestyle habits? แล้วยังมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้วย Major life events like graduation or a wedding or the birth of your first child. อย่างเช่นเมื่อคุณมีพิธีหรืองานสำคัญต่างๆในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นมีลูกนะคะหรืองานรับปริญญานะคะ Stress, not getting enough sleep. These are lifestyle habits that actually can damage your DNA. รวมถึงความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอด้วยสามารถสร้างความเสียหายให้กับ DNA อย่างมากเลยค่ะ And I don't have to mention cigarette smoke because we all know that that can damage your skin. และก็ใครๆก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าควันบุหรี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำลายผิวได้อย่างดีเลย Another huge trend is blue light. นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแสงบลูไลท์ด้วยค่ะหรือแสงสีฟ้าค่ะ I bet everybody in here has a cell phone. ทุกคนในห้องนี้มีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ Probably 75% have a tablet. มากกว่า 75% เนี่ยน่าจะมีแท็บเล็ตด้วย A laptop. คอมพิวเตอร์นะคะแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กค่ะ All of these devices that we cannot live with can cause damage to your DNA. อุปกรณ์ทั้งหลายนะคะที่เราติดจะต้องใช้ทุกวันเหล่านี้แหละค่ะที่สามารถสร้างความเสียหายกับ DNA ของคุณได้ There's also internal factors such as hormone changes. ยังมีปัจจัยภายในด้วยนะคะอย่างเช่นฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงค่ะ And even your metabolism can damage your DNA. แม้แต่เมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญของร่างกายนะคะก็สามารถส่งผลได้เช่นกัน Just chronological aging, the simple passing of time, getting older. รวมถึงอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะไปตามกาลเวลาด้วยค่ะ And then finally, improper skin care. และสุดท้ายนะคะก็คือขั้นตอนการดูแลผิวที่ไม่เหมาะสมค่ะ If there's a lack of knowledge or someone gets poor advice, this can be harmful to your DNA and your skin. เนื่องจากการที่ไม่ได้รับความรู้ที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ได้รับคำแนะนำที่ดีมากพอในการดูแลผิวทำให้ผิวและ DNA ได้รับความเสียหายค่ะ So all of these effects, all of these factors can cause damage to your skin and your DNA. ดังนั้นปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ที่เห็นอยู่นะคะก็คือสิ่งที่สามารถทำร้ายผิวแล้วก็ DNA ของเรานั่นเองค่ะ So I want to emphasize probably the top 5 factors or effects, excuse me. เราจะมาพูดถึงผลเสียนะคะ5อันดับต้นๆนะคะที่อาจเกิดขึ้นจากปัจจัยเหล่านี้ค่ะ Wrinkles, ริ้วรอยค่ะ the loss of elasticity, การสูญเสียความยืดหยุ่นของผิว dark spots, จุดด่างดำนะคะ dryness, ความแห้งกร้านค่ะ and finally having dull skin, รวมถึงผิวหมองคล้ำด้วยนะคะ the lack of luminosity.
ขาดความเปล่งประกายออร่ากระจ่างใสค่ะ But what does DNA have to do with skin beauty? แล้ว DNA ค่ะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับผิวสวยของเรา As I mentioned, DNA is the blueprint or the instructions for your skin. อย่างที่กล่าวไปนะคะว่า DNA เนี่ยเป็นโครงสร้างผิวแล้วก็เป็นตัวกำหนดสภาพผิวด้วย And it determines things like skin texture, เป็นตัวกำหนดผิวสัมผัสของเราค่ะ your skin color, สีผิวนะคะ flexibility or the resilience of your skin, ความยืดหยุ่นรวมถึงการฟื้นคืนสภาพค่ะ or even smoothness or softness of your skin. แล้วก็ความเนียนและความนุ่มของผิวด้วยนะคะ So when your skin is damaged by the environment, เมื่อผิวของคุณถูกทำร้ายจากสิ่งแวดล้อม your DNA directs the repair back to your skin's original blueprint. DNA นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยฟื้นบำรุงผิวนะคะให้กลับไปสู่สภาพเดิมค่ะ I would like to demonstrate how important it is for your skin cells to communicate with each other. และดิฉันต้องการจะสาธิตให้ทุกๆคนเห็นนะคะว่าการสื่อสารระหว่างเซลล์เนี่ยมีความสำคัญยังไงและสร้างความเสียหายกับผิวหนังคุณได้อย่างไรบ้างค่ะ In the US, we have a game called the telephone game. ในสหรัฐอเมริกานะคะมีเกมที่เรียกว่าเกมส่งสารค่ะ Has anybody heard of the telephone game? ใครเคยเล่นเกมส่งสารบ้างไหมคะ Just a few. มีบ้างนะคะ In order to do this, I'm going to need 5 volunteers that want to come up และ on เพื่อ stage. สาธิตนะคะเราต้องการอาสาสมัคร5ท่านนะคะค่ะ5ท่านนะคะ Always those in the front. Okay. So what we're going to do, we're going to bring up a volunteer one at a time. เดี๋ยวเราจะให้อาสาสมัครขึ้นมาทีละคนนะคะ And imagine this person is a skin cell. Okay? ให้จินตนาการนะคะว่าแต่ละท่านที่ขึ้นมาค่ะคือเซลล์ผิวหนัง1เซลล์ค่ะ Sawadika. Okay. Right here. So we have a sentence that you're going to read and memorize. Okay. ค่ะเดี๋ยวเราจะมีประโยค1ประโยคนะคะให้อ่านแล้วก็จำค่ะ โอเคค่ะ Oh, did you get that? จำได้หรือยังคะยังไม่ต้องค่ะโอเคค่ะแล้ว Okay. แล้วต่อไปนะคะเราขอเชิญ So we're going to ask this young lady to share what she just read with the second, with เดี๋ยว this เรา young จะให้ gentleman. อาสาสมัครท่านแรกนะคะช่วยส่งสารต่อไปให้อีกท่านหนึ่งค่ะ Okay. You got that, right? And you memorized it. So we're going to ask for the next person. เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจำได้ไหมแล้วก็จะส่งต่อให้ท่านต่อไปค่ะ And I'd like you to share what you learned with this young lady. สามารถส่งได้เลยค่ะ Now remember, these are skin cells that are talking to each other, sharing the same information. จำได้ใช่ไหมคะนี่คือเซลล์ผิวหนังแต่ละเซลล์นะคะที่กำลังส่งต่อข้อมูลไปค่ะ Okay. You have that memorized, right? Okay. จำได้กันไหม Next เนี่ยคะ volunteer. ค่ะแล้วอาสาสมัครท่านต่อไปนะคะขอเชิญได้เลยค่ะ Okay.
And our final volunteer และคนสุดท้ายนะคะ Could you share the information you learned ช่วยแชร์ให้เพื่อนหน่อยนะคะว่าได้รับสารอะไรมาบ้าง Ohค่ะแล้วลำดับต่อไปนะคะจะให้ท่านสุดท้ายนะคะพูดค่ะว่าได้ยินสารอะไรมาบ้างข้าวแกงผัดพริกไม่เอาหมูไม่ใส่พริกถูกไหมคะถูกต้องไหมคะ Was that correct โอเคเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะ Oops โอเคค่ะOkay Was that the same information that the first person learned ใช่สารเดียวกันกับที่คนแรกอ่านหรือเปล่าคะเนี่ย No So this demonstrates how poor communication between your skin cells can result in damage. The sentence, the message changed from your first skin cell all the way to your fifth skin cell. ดังนั้นนี่คือการสาธิตนะคะว่าข้อมูลการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างเซลล์นะคะจะเป็นยังไงนะคะทำให้สารผิดเพี้ยนไปแค่ไหนเมื่อไปถึงเซลล์สุดท้ายค่ะSo if your cells receive the wrong information, they don't know what to do. ดังนั้นเมื่อเซลล์ไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องก็จะไม่ทราบว่าต้องทำงานยังไงบ้าง When DNA is healthy, undamaged, and functioning properly, เมื่อ DNA นะคะสุขภาพดีนะคะไม่ได้ถูกทำลายแล้วก็ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ your skin cells will operate at youthful levels. เซลล์ผิวหนังของคุณนะคะก็จะแลดูอ่อนเยาว์ค่ะ So I'd like to thank our volunteers. โอเคขอขอบคุณอาสาสมัครทุกท่านนะคะ Okay. I have a small gift. โดยเรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะขอบคุณค่ะ You wanted to shake me? Okay. ขอบคุณค่ะ Thank you. ขอบคุณค่ะ Thank you. Enjoy all the way from the United States of America. ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะของฝากของเราค่ะ Thank you. So as we learned, one small insignificant damage can accumulate over your lifetime. เราก็ได้เรียนรู้เห็นภาพกันไปแล้วนะคะว่าเซลล์ที่ได้รับการทำร้ายนะคะหรือเสียหายเวลาสะสมนานๆอยู่ในผิวจะเป็นยังไงค่ะ And eventually your natural defenses become overwhelmed. ในที่สุดค่ะผิวก็จะไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ตามธรรมชาติค่ะ And damaged DNA can lead to improper gene regulation. ซึ่ง DNA ที่ถูกทำร้ายนี้นะคะจะส่งผลให้ยีนทำงานผิดปกติด้วย Too much or too little protein. อาจจะมีโปรตีนมากไปหรือน้อยเกินไปค่ะ The wrong type of protein. หรือเป็นโปรตีนที่ผิดจากชนิดที่ควรจะเป็นนะคะ Or unregulated cell growth. หรือมีเซลล์ที่เจริญเติบโตผิดปกติค่ะ Eventually these will all lead to visible signs of aging. ทั้งหมดนี้นะคะทำให้เกิดเป็นสาเหตุของริ้วรอยที่เห็นได้ชัดค่ะ So let me give you an example if you have too little protein. จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะถ้าเกิดว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีโปรตีนน้อยเกินไป You might have a loss of collagen and elastin, which leads to sagging skin. อาจจะสูญเสียคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินนะคะซึ่งนำไปสู่ผิวที่เกิดริ้วรอยค่ะ And if you have too much protein, this could lead to unregulated cell growth. และถ้ามีโปรตีนมากเกินไปนะคะอาจทำให้เซลล์เจริญเติบโตผิดปกติค่ะ And unregulated cell growth is like cancer. They just multiply and turn into cancer like a melanoma. ซึ่งนั่นก็หมายถึงเซลล์ที่เจริญเติบโตผิดปกติจนกลายไปเป็นเซลล์มะเร็งหรือว่าเป็นสาเหตุของมะเร็งผิวหนังนั่นเองค่ะ So I have some pictures of
that represent the accumulation of DNA damage. นี่คือภาพนะคะที่จะทำให้เราเห็นนะคะว่าการที่มีความเสียหายสะสมอยู่ใน DNA นั้นเป็นยังไง So this is UV rays that are actually attacking your DNA. ที่เห็นอยู่นะคะก็คือแสง UV ที่เข้ามาทำร้าย DNA โดยตรงเลยค่ะ A TT or thymine dimer is formed. ทำให้เกิดเป็นไทมีนไดเมอร์นะคะ And this disrupts the code so your DNA can't function properly. ซึ่งมันจะมาทำลายข้อมูลนะคะให้เสียหายและทำให้ DNA ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ This image is about the accumulation of damage, and it starts with one single cell of damaged DNA. และภาพนี้นะคะจะชี้ให้เห็นว่าผิวหรือ DNA ที่ได้รับการทำลายสะสมมานะคะมันเริ่มต้นจากเซลล์เล็กๆเพียง1เซลล์เท่านั้นเองค่ะ So that one cell divides into two. เซลล์ที่เสียหายนั้นนะคะจะแบ่งตัวออกเป็น2เซลล์ค่ะ And that two cells divide into four. 2แบ่งเป็น4ตัวนะคะ And so on, and so on. และเกิดขึ้นซ้ำเรื่อยๆค่ะ Eventually, you have several different cells with damaged DNA. ในท้ายที่สุดนะคะคุณก็จะมีแต่เซลล์ที่ถูกทำร้ายนะคะแล้วก็ DNA ก็ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ Whoops, it didn't go away. Okay, so let's look at how DNA is repaired. มาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถซ่อมแซม DNA ที่เสียหายได้อย่างไรบ้าง Our hero is an enzyme called T4 endonuclease. และฮีโร่ของเรานะคะก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่า T4 endonuclease ค่ะ This enzyme cleaves away that thymine dimer. ซึ่งเอนไซม์นี้นะคะก็จะช่วยกำจัดค่ะไทมีนไดเมอร์ที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ And he replaces it with the original nitrogen bases that were coded for that DNA. แล้วก็แทนที่นะคะด้วยไนโตรเจนเบสนะคะที่มีลักษณะตรงกับ DNA ที่ควรจะเป็นตามสภาพเดิมค่ะ There you go. There's our hero. So ก็เป็นฮีโร่ของเรานะคะ so it's important to treat damage at the source, at your DNA level. จึงเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะที่เราจะต้องจัดการสาเหตุของผิวหรือ DNA ที่ถูกทำร้ายตั้งแต่ต้นทางค่ะเพื่อผิวสวยสุขภาพดี This, yoy. That's my word for the day. วันนี้ได้เรียนศัพท์ใหม่จากที่ไทยแล้วนะคะ So this will promote optimal skin health. และนี่นะคะจะเป็นปัจจัยทำให้ผิวสวยสุขภาพดีนั่นเองค่ะ Okay. So artistry scientists bring you the next generation of, of the deep night action ultra technology. และนักวิทยาศาสตร์ของ Artistry นะคะก็ได้นำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าเทคโนโลยี Deep Night Action Ultra มาแล้วค่ะ The new activator liposome includes neutralite source chia oil. ซึ่งมี Activator Liposome ชนิดใหม่นะคะมีสารสกัดบรรจุไปด้วย Chia Seed Oil ค่ะ It contains the new Phyto-3 Cica blend, which has Centella Asiatica, Rosemary, and Echinacea. นอกจาก Chia Seed Oil จาก Nutrilite เมื่อสักครู่แล้วนะคะยังมี Phyto-3 Cica blend ค่ะซึ่งมีส่วนผสมของ Centella Asiatica, Rosemary และ Echinacea ค่ะ We continue to use the proven ultrasome technology, which includes this hero endonuclease. เรายังมีเทคโนโลยีอัลตราโซมนะคะที่จะช่วยฟื้นฟูผิวนะคะตามธรรมชาติด้วยค่ะ As I mentioned, that's a repairing enzyme that speeds up your skin's natural recovery process from sun damage. ซึ่งได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าจะมีบรรจุ UV endonuclease ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่จะช่วยเราต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดด้วยค่ะ We've also included our proven Neurospheres. และยังมี Neurospheres ด้วยนะคะ
This is a liposome that contains rosemary, and it helps to strengthen the skin's moisture barrier. ซึ่งเป็นไลโพโซมนะคะที่บรรจุด้วยสารสกัดจากโรสแมรี่ค่ะซึ่งจะช่วยทำให้ปราการความชุ่มชื้นของผิวแข็งแรงขึ้นค่ะ So what is a liposome? แล้วไลโพโซมคืออะไรกันคะ I'm going to explain the structure of the liposome. เดี๋ยวเราจะให้ดูโครงสร้างของไลโพโซมกันนะคะ And it carries in the center a water-soluble active. ซึ่งภายในของไลโพโซมนั้นนะคะก็คือสารสำคัญที่สามารถละลายได้ในน้ำค่ะ There's a water-loving end. โดยจะมีฝั่งด้านที่ชอบน้ำนะคะ And then there's an oil-loving end. แล้วก็มีด้านที่ชอบน้ำมันค่ะ And this structure forms a phospholipid bilayer. และโครงสร้างนี้นะคะก็จะสร้างเป็นฟอสโฟลิพิดไบเลเยอร์ค่ะ And the phospholipid bilayer is made of lecithin. ฟอสโฟลิพิดไบเลเยอร์ตัวนี้นะคะก็สร้างมาจากเลซิตินค่ะ So here is the structure of the bilayer. และนี่ก็คือโครงสร้างของไบเลเยอร์2ชั้นที่เรากล่าวถึงนะคะ The water-loving end, the pink sphere, is surrounding the oil water-soluble active. ฝั่งสีชมพูนะคะก็คือจะเป็นฝั่งที่ชอบน้ำนะคะแล้วก็จะเข้าไปห่อหุ้มนะคะสารสำคัญที่เป็นน้ำเอาไว้ค่ะ And then the second layer orients itself the opposite way, so the oil-loving tails are close to each other. ค่ะแล้วก็ก่อตัวกันเป็น2ชั้นนะคะโดยมีด้านที่ชอบน้ำมันอยู่ด้วยกันข้างในนะคะ And then the water-loving head of the structure is on the outside. แล้วก็มีด้านที่ชอบน้ำอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่งนะคะ So lecithin is an ingredient you'll find in a lot of skincare products. เลซิตินนะคะเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นส่วนผสมของสกินแคร์ในผลิตภัณฑ์มากมายเลยค่ะ It's used as an emollient to help make your skin feel smooth and provide hydration. ค่ะซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นอิโมเลียนนะคะในผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะเพื่อช่วยสร้างความชุ่มชื้นและก็ผิวที่เรียบเนียนค่ะ So this is a 2D image. I'd like to show you a 3D image. ภาพเมื่อสักครู่นะคะเป็น2มิติอันนี้จะภาพโชว์เป็น3มิติเลยค่ะ So it's a sphere with all of the water-loving heads on the outside. ค่ะซึ่งเป็นทรงกลมนะคะที่มีด้านที่ชอบน้ำอยู่ข้างนอกค่ะ And this is a cross section. และนี่ก็เป็นภาพตัดนะคะ So it shows you it's a little sphere, and that helps the liposome deliver the active ingredient deep into the layers of your skin. ซึ่งจะเป็นทรงกลมนะคะที่ช่วยทำให้สารสำคัญที่อยู่ข้างในเนี่ยสามารถเข้าไปในผิวหนังของเราได้ดีขึ้นค่ะ Well, wait till you see what's next. ตื่นเต้นมากเลยสำหรับอันต่อไปด้วยนะคะ I'd like to show you a video that demonstrates how this liposome penetrates deep into your skin. เราจะโชว์ให้เห็นนะคะวิดีโอนะคะภาพของการที่ไลโพโซมเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวอย่างล้ำลึกค่ะ It's very difficult to get effective ingredients past your skin barrier. เพราะว่าเป็นเรื่องยากมากนะคะที่จะสามารถนำสารสำคัญเข้าไปบำรุงผิวข้างในได้ค่ะ And one way to do that is with the technology of a liposome. และหนึ่งในวิธีการก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่าไลโพโซมนั่นเองค่ะ Okay. So in this video, you're going to see on the right side a formula that doesn't have liposomes in it. ในด้านขวามือที่จะเห็นในวิดีโอนี้นะคะก็คือสูตรที่ไม่ได้ใช้ไลโพโซมค่ะ And you'll see that the formula sits on the surface of the skin. เดี๋ยวจะเห็นเลยนะคะว่าสารสำคัญเนี่ยจะอยู่บนผิวชั้นบนเลยค่ะ And then on the left side, you're going to see a formula that has liposomes. และด้านซ้ายนะคะจะเป็นสูตรที่ใช้ไลโพโซมค่ะ So here's the formula on the skin. จะเห็นเมื่อเรานำสาร It's สำคัญไปนะ trapped คะ on the surface. จะ
โดนติดอยู่ด้านบนนะคะโดนกักอยู่ด้านบนค่ะ And there are the liposomes in that formula. แล้วนะคะด้านนี้จะเป็นด้านที่มีไลโพโซมในสูตรค่ะ Yeah. Then it shows how they penetrate deep into the skin and deliver the active ingredient inside that sphere. เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไลโพโซมเนี่ยจะขนส่งสารสำคัญซึมซาบเข้าไปในผิวของเราค่ะ Right. Little, that's pretty cool. A little fact, at Artistry, we make our own liposomes. Not all companies can do that. และความสำคัญก็คือเราสร้างเทคโนโลยีไลโพโซมนี้ที่แอมเวย์ของเราเองเลยนะคะไม่ใช่ทุกบริษัทจะทำได้แบบนี้ค่ะ Yeah. And that process of making our own liposomes is patented for Artistry. ค่ะเพราะว่าเป็นสิทธิบัตรของ Artistry นะคะ So the Deep Night Action Ultra technology actually has 3 liposomes. เราก็มาถึงเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Deep Night Action Ultra แล้วนะคะซึ่งประกอบไปด้วย3ไลโพโซมด้วยกันค่ะ The ultrasomes, remember, containing the endonuclease. อัลตราโซมนะคะที่ประกอบไปด้วยบรรจุไปด้วย endonuclease นะคะ It accelerates skin's natural repair process by 75%. ซึ่ง UV endonuclease นี้นะคะทำให้ไลโพโซมสามารถฟื้นฟูสภาพผิวของตัวเองได้ตามธรรมชาติถึง 75% เพิ่มขึ้นค่ะ Yeah. And then the Neurospheres that contain rosemary, they actually increase lipid production for a stronger skin barrier. และเมโรสเฟียร์ที่บรรจุด้วยสารสกัดจากโรสแมรี่นะคะจะเพิ่มการสร้างลิพิดภายในผิวนะคะทำให้ปราการผิวแข็งแรงขึ้นค่ะ And then our activator liposome, it contains our Nutrilite-grown chia oil, which is rich in omega-3 and omega-6 fatty acids. และ Activator ไลโพโซมนะคะที่บรรจุไปด้วยเชียซีดออยล์จากนิวทริไลท์ซึ่งอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 และ 6 ค่ะ It includes 4 other moisturizing botanical oils. และยังบรรจุไปด้วยน้ำมันสกัดจากธรรมชาติอื่นๆที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นอีก 4 ชนิดค่ะ We've got soybean oil, นั่นก็คือซอยบีนออยล์ค่ะ meadowfoam seed oil, เมโดโฟมซีดออยล์ค่ะ evening primrose oil, Evening Primrose Oil นะคะ and perillus seed oil. แล้วก็ Perilla Seed Oil ค่ะ All of these deliver moisture deep into the layers of your skin. ทั้งหมดนี้นะคะจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะอยู่ในผิวของเราได้ดีขึ้นค่ะ And finally, we have an additional dose of vitamin C within our liposome. และเรายังมีการเพิ่มโดสของวิตามินซีในไลโพโซมของเราด้วย And you know, vitamin C is known for its brightening benefits. ซึ่งมีส่วนช่วยอย่างมากในการมีผิวแลดูกระจ่างใสนั่นเองค่ะ So this activator liposome increases the rate of natural skin defense by 217%. ซึ่ง Activator ไลโพโซมนี้นะคะก็จะช่วยกระตุ้นการป้องกันของผิวนะคะเพิ่มขึ้นถึง 217% ค่ะ It's like, yeah, boy. In the past couple of decades, scientists have identified this protective mechanism. เมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ได้ชี้ให้เห็นถึงกลไกอย่างหนึ่งค่ะ It contains a certain marine microbe contains this enzyme called T4 endonuclease. ซึ่งจะต้องพูดถึงจุลินทรีย์ทางทะเลชนิดหนึ่งนะคะที่มีเอนไซม์ที่ชื่อว่า T4 endonuclease ค่ะ And as we showed in the animation, this enzyme actually restores the DNA to its original state. และอย่างที่เราสาธิตให้เห็นในภาพแอนิเมชันไปแล้วนะคะว่าเอนไซม์ตัวนี้สามารถช่วยในการฟื้นคืนสภาพของ DNA ได้ค่ะ So humans have
also develop the same repair mechanism as the marine microbes. ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์เรานะคะก็สามารถพัฒนากลไกป้องกันตัวเองซ่อมแซมตัวเองนี้ได้เหมือนกันค่ะ Humans' natural defenses are easily overwhelmed by oxidative stress. แต่ว่ากลไกป้องกันตัวเองของมนุษย์นี้นะคะสามารถถูกทำลายได้ง่ายดายมากเลยค่ะ And this stress comes from sunlight and other environmental agents such as pollution or cigarette smoke. ซึ่งสามารถถูกทำลายได้นะคะจากการกระตุ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือมลภาวะหรือควันบุหรี่ที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ So what is an ultrasome? แล้วอัลตราโซมคืออะไรค่ะ Ultrasome is the vesicle that contains this enzyme, the T4 endonuclease. อัลตราโซมนะคะก็บรรจุเอนไซม์ที่ชื่อว่า T4 endonuclease นี้นั่นเองค่ะ And this enzyme was extracted from the bacteria called Micrococcus luteus. ซึ่งเป็นเอนไซม์นะคะที่สกัดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า Micrococcus luteus ค่ะ As I mentioned, it enhances DNA repair by breaking the DNA thymine dimer. และอย่างที่โชว์ให้เห็นไปนะคะว่าก็จะมาช่วยฟื้นฟู DNA นะคะด้วยการกำจัดเจ้าไทมีนไดเมอร์นั่นเองค่ะ And I just want to remember it's encapsulated in that specially designed liposome to enhance delivery. และสำคัญมากเลยนะคะก็คือทั้งหมดนี้บรรจุอยู่ในไลโพโซมนี้แล้วนะคะที่จะช่วยให้ฟื้นฟูผิวได้ดีขึ้นค่ะ So artistry scientists did a lot of in vitro testing for this new product. และนักวิทยาศาสตร์ของเรานะคะก็ได้ทำการทดลองมากมายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ค่ะ This graph is from a COMET assay, which is a simple method for measuring DNA damage. กราฟนี้นะคะจะแสดงให้เห็นผลการทดลองที่ชื่อว่า COMET assay นะคะซึ่งเป็นการวัดค่าความเสียหายของ DNA ค่ะ In the COMET assay, skin cells are treated with UV light. ในการทดลอง COMET assay นะคะเซลล์ DNA นะคะจะได้รับการกระตุ้นให้เสียหายโดยการให้แสง UV เข้าไปค่ะ And this could be with a formula or without a formula. แล้วก็เปรียบเทียบนะคะความเสียหายของเซลล์ระหว่างเซลล์ที่ได้รับการดูแลจากสูตรของเราและไม่ได้รับการดูแลจากสูตรของเราค่ะ After the stress of the UV exposure, 24 hours later, we measure the DNA damage. หลังจากโดนกระตุ้นนะคะด้วยแสง UV ผ่านไป 24 ชั่วโมงนะคะเราจะมาวัดค่าความเสียหายของ DNA กันค่ะ So on this graph, you'll see the y-axis is called the tail moment. เราจะเห็นจากกราฟนะคะในแกนด้านนี้นะคะก็คือเป็นค่า tail moment นั่นเองค่ะ So in this assay, the higher the tail moment, the more DNA damage in the cells. ในการทดลองนี้นะคะยิ่งค่า tail moment สูงมากเท่าไหร่ DNA ยิ่งได้รับความเสียหายมากเท่านั้นค่ะ And the less tail damage or the less tail moment is less damage. และถ้าค่า tail moment ต่ำนะคะก็แปลว่า DNA ไม่ได้ถูกทำร้ายหรือได้รับความเสียหายค่ะ Now I'd like to mention in your program booklets that we have a new update that you need to take note of. ก็จะขอแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะว่าในเอกสารของทุกคนนะคะได้มีข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ฉันกำลังจะแจ้งเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ So the bar on the right is just the cells just exposed to UV rays. ด้านขวาสุดนะคะแท่งขวาสุดหมายถึงเซลล์นะคะที่ได้รับการสัมผัสและการกระตุ้นจาก UV ค่ะ There's no ultrasomes with these cells, so you need to cross that off from your notebook. และอันนี้ก็คือไม่ได้ดูเป็นเซลล์ที่สัมผัส UV และไม่ได้ดูแลด้วยอัลตราโซมนะคะอันนี้จดตามดูกันไปได้เลยนะคะ In the middle bar is cells that have been treated with UV after 6 hours.
เพราะในแท่งกลางนะคะจะเป็นเซลล์ที่ได้รับการสัมผัสหรือกระตุ้นจาก UV นะคะหลังจากผ่านไป6 ชั่วโมงค่ะ And you can see by the smaller tail moment that the natural DNA process is starting. และจะเห็นได้จากค่าเทลโมเมนต์นะคะว่าเซลล์ DNA เนี่ยก็เริ่มที่จะฟื้นฟูตัวเองได้แล้วหลังจากผ่านไป6 ชั่วโมงค่ะ And this middle column doesn't have any ultrasomes either. และในกราฟแท่งตรงกลางนี้นะคะก็คือเซลล์ที่ไม่ได้รับการดูแลด้วยอัลตราโซมนะคะสามารถจดได้เลยค่ะ Now on the left is human cells that have been exposed to UV rays plus ultrasomes. และในกราฟแท่งซ้ายสุดนะคะก็คือเซลล์ที่ได้รับการกระตุ้นทำร้ายด้วย UV และได้รับการดูแลด้วยอัลตราโซมค่ะ It has the lowest tail moment, meaning there's less DNA damage. ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าเทลโมเมนต์ของกราฟแท่งนี้ต่ำที่สุดเลยนะคะก็หมายความว่า DNA ได้รับความเสียหายน้อยที่สุดค่ะ And this is proof that the ultrasomes are repairing your DNA. และนี่ก็พิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าอัลตราโซมเนี่ยช่วยในการฟื้นฟู DNA ของเราค่ะ It's a big difference. แตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ Okay, so this in vitro test is cells that have been treated with our Neurospheres. และการทดลองต่อไปนะคะเป็นการทดลองในหลอดทดลองที่ดูการผลิตเซรามายด์เมื่อกระตุ้นด้วยเมโรสเฟียร์ค่ะ The human cells had an increase of 350% in ceramide production. เพราะว่าเซลล์ผิวหนังนะคะจะมีการผลิตเซรามายด์นะคะเพิ่มขึ้นถึง 350% ค่ะ And this happened in only 9 days. และเกิดขึ้นหลังใช้ผลิตภัณฑ์เพียง 9 วันเท่านั้น That's over 3 times the amount of ceramides in your skin. ซึ่งเยอะกว่าเซรามายด์ที่มีอยู่ในผิวหนังถึง 3 เท่าเลยนะคะ Okay, the new activator liposome enhances our natural defense and protection against aging by 217%. ค่ะและต่อไปนะคะจะพูดถึง Activator Liposome นะคะชนิดใหม่นี้ซึ่งเพิ่มความสามารถในการป้องกันจากสัญญาณริ้วรอยแห่งวัยในอนาคตนะคะได้ถึง 217% ค่ะ Boy, this I can't do it. พยายามอยู่ค่ะ This graph shows that our patented activator liposome upregulates the cell's internal antioxidant defense protection. กราฟนี้นะคะยังแสดงชี้ให้เห็นด้วยว่า Activator Liposome นะคะสามารถเพิ่มการระบบการต่อต้านอนุมูลอิสระภายในเซลล์ผิวค่ะ So let's talk about our new Phyto-3 Zika blend. และเรามาพูดถึงไฟโต3 Zika Blend ตัวใหม่นี้กันดีกว่าค่ะ It's a powerhouse of 3 different botanicals. ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ3 ชนิดค่ะ The first, Centella Asiatica, then Rosemary and Echinacea. มี3 อย่างนะคะก็คือ Centella Asiatica, Rosemary และ Echinacea ค่ะ This powerful Phyto-3 Zika blend helps clear away accumulated damage in your cells. ซึ่งไฟโต3 Zika Blend นี้นะคะก็จะช่วยขจัดความเสียหายที่สะสมอยู่ในเซลล์ผิวของเราค่ะ It increases the cellular repair. และยังเพิ่มฟื้นฟูการบำรุงของเซลล์ด้วยนะคะ It awakens your skin's anti-aging response. และยังเพิ่มการตอบสนองต่อการต่อต้านริ้วรอยของผิวด้วยค่ะ And it helps improve your skin's soothing response. ยังไม่หมดนะคะยังเพิ่มการตอบสนองต่อผิวที่ได้รับการผ่อนคลายและการปลอบประโลมด้วยค่ะ So let's talk a little bit about each of those ingredients. เรามาพูดถึงส่วนประกอบแต่ละอันกันเลยดีกว่านะคะ Zika, also known as Centella Asiatica, is a perennial which grows around the Indian Ocean.
ซิก้าหรือเซนเทลล่าเอชิติก้านะคะก็เป็นไม้ยืนต้นที่เติบโตบริเวณมหาสมุทรอินเดียค่ะ It's traditionally used in the management of dermatological conditions. ในอดีตนะคะมีการใช้เพื่อดูแลปัญหาผิวของคนท้องถิ่นมาเป็นเวลานานค่ะ So it supports faster healing of small wounds, scratches, and burns. ช่วยบรรเทาบาดแผลต่างๆบาดแผลเล็กๆนะคะให้หายเร็วขึ้นนะคะรวมถึงรอยขีดข่วนแล้วก็รอยไหม้บริเวณผิวๆด้วยค่ะ So it's also used as a strong anti-inflammatory agent. และยังใช้ในการต่อต้านการอักเสบด้วยนะคะ Recently, Sika has been hailed as the hydrating skin saver. นอกจากนี้นะคะสารสกัดจากพืชชนิดนี้เนี่ยยังเป็นที่นิยมนะคะในฐานะที่ว่าเป็นตัวรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวค่ะ It has remarkable regeneration and anti-inflammatory properties. มีคุณสมบัตินะคะในการเพิ่มการฟื้นฟูซ่อมแซมนะคะแล้วก็ต่อต้านการอักเสบค่ะ For years, the Sika extract has been used in both culinary and medicinal uses. เป็นเวลานานแล้วนะคะที่มีการใช้พืชชนิดนี้ในการปรุงอาหารแล้วก็ทำเป็นยารักษาโรคค่ะ But like many of our traditional plants and herbs, it is gaining popularity in skincare. และก็เหมือนพืชสมุนไพรโบราณชนิดอื่นๆนะคะก็ได้รับความนิยมในการนำมาทำสกินแคร์เช่นกันค่ะ So let's talk about rosemary, the aromatic herb that is native to the Mediterranean region. ต่อไปเป็นโรสแมรี่นะคะซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่ให้กลิ่นหอมนะคะที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ Now rosemary is grown all over parts of the world. แล้วก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกนะคะ But it was an important medical plant back in ancient Greece and in the Romans. แต่ว่าเป็นพืชนะคะที่ใช้เป็นยารักษาโรคมาตั้งแต่สมัยกรีกโรมันโบราณเลยค่ะ It was used as an essential therapeutic oil. และยังใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยในการรักษาโรคด้วย And we've learned that it has strong antioxidant and antimicrobial properties. นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระและต่อต้านจุลินทรีย์ด้วยค่ะ It's also found to inhibit elastase. ยังพบว่าช่วยยับยั้งการสร้างเอนไซม์อิลาสเทสด้วยนะคะ So if you decrease elastase, elastase is the ingredient that degrades elastin. ซึ่งเอนไซม์อิลาสเทสตัวนี้นะคะก็เป็นเอนไซม์ที่จะมาขัดขวางการสร้างอิลาสตินค่ะ So if you stop the elastin, you'll have, if you stop the, gosh, that didn't come out right. If you stop the activity of the elastate, it will not degrade your elastin. ค่ะซึ่งหากว่าเราไม่หยุดการทำงานของเจ้าอิลาสเทสนี้นะคะก็จะทำให้เราสูญเสียอิลาสตินค่ะ So you could prevent having sagging skin. ซึ่งถ้าเราป้องกันได้ก็จะป้องกันจากการเกิดผิวที่มีริ้วรอยได้ด้วยนะคะ So Echinacea, it's a flowering plant endemic to the North America. เอคไคเนเซียนะคะเป็นพืชดอกนะคะที่เฉพาะถิ่นเลยแถบอเมริกาเหนือค่ะ It has a long history of being used for respiratory infections. มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะในการใช้รักษาโรคติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ They use it for treating colds and many types of skin diseases. และยังรักษาโรคหวัดแล้วก็โรคผิวหนังต่างๆด้วยค่ะ Again, this plant extract has antioxidant and anti-inflammatory properties. และช่วยในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านอาการอักเสบด้วยค่ะ So, autophagy has been shown in scientific literature to be a major mechanism in optimal skin health.
ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึง Autophagy นะคะซึ่งเป็นกระบวนการฟื้นฟูทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์ของร่างกายนะคะและมีปรากฏในงานวิจัยมากมายในฐานะที่เป็นกลไกที่จะช่วยให้ผิวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ I'm not sure if you know what autophagy is, but it's a mechanism where a cell engulfs damaged debris.ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักกระบวนการออโตเฟจีนี้ไหมนะคะแต่ว่าเป็นกระบวนการที่เซลล์นะคะจะเข้าไปห่อหุ้มเศษซากของเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วค่ะ So then that cell containing the debris merges with the cell membrane to release it outside of the cell. เมื่อห่อหุ้มเศษซากของเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะก็จะไปรวมตัวกับผนังเซลล์นะคะแล้วก็กำจัดเซลล์เสื่อมสภาพออกไปนั่นเองค่ะIt's a mechanism for removing dead debris and waste from your skin cells. ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยกำจัดของเสียหรือเซลล์เสื่อมสภาพออกไปจากผิวหนังของเรานั่นเองค่ะ And we had some really surprising results from the Phycos 3 Cica blend. และก็เราได้รับผลลัพธ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะจากการใช้ไฟโต3 Cica blend ตัวนี้ค่ะIt increased this autophagy mechanism to help increase cellular repair by 150%. เพราะว่าสามารถเพิ่มกระบวนการนี้นะคะซึ่งมันจะเข้ามาช่วยเพิ่มการฟื้นฟูของเซลล์ผิวได้มากขึ้นถึง 150% ค่ะ Oy! I'm learning. The FOXO3 gene can activate many various mechanisms to protect and repair your skin cells. ต่อไปนะคะคือยีน FOXO3A ค่ะซึ่งสามารถกระตุ้นกลไกต่างๆในร่างกายได้มากมายนะคะที่จะช่วยป้องกันและฟื้นฟูผิวค่ะ You'll find in recent literature the FOXO3 gene is a master regulator for stress and in the anti-aging response. จะเห็นได้ในงานวิจัยมากมายนะคะว่ายีน FOXO3A นี้นะคะจะเข้าไปเป็นยีนควบคุมหลักค่ะที่ช่วยต่อต้านความเครียดแล้วก็การต้านการชะลอวัยด้วยค่ะ Our analytical scientists measured the expression of this FOXO3 gene.และจากการทดลองของเรานะคะก็พบการเกิดขึ้นของยีน FOXO3A ตัวนี้ค่ะ And they showed it improved skin's anti-aging response by 200%. ซึ่งเห็นผลลัพธ์เป็นการเพิ่มการตอบสนองนะคะต่อการต้านริ้วรอยได้ถึง 200% ค่ะ The benefit here is you'll have clean, healthy skin cells that have optimal function.ทำให้เราได้เซลล์ผิวที่สุขภาพดีและก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ So, in summary, this is Artistry's Intensive's fastest and most comprehensive treatment in our collection. และโดยสรุปแล้วนะคะนี่ก็คือโปรแกรมนวัตกรรมนะคะที่ให้ผลลัพธ์รวดเร็วที่สุดและครอบคลุมปัญหาผิวได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดของ Artistry ค่ะ Yeah, excited. That's exciting, huh? ตื่นเต้นมากเช่นกันค่ะ It actually awakens and gives you a total skin transformation in 14 nights.พอฟื้นฟูอย่างเร่งรัดและให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วเหมือนได้ผิวใหม่นะคะภายใน14คืนเท่านั้นค่ะ The new formula enhances several skin benefits at a professional level without a doctor's visit. สูตรปรับปรุงใหม่นี้นะคะยังให้ผลลัพธ์เสมือนได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญโดยที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะ So imagine a total skin transformation in just 2 weeks. ลองจินตนาการการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเสมือนได้ผิวใหม่ใน14คืนหรือ2สัปดาห์เท่านั้นค่ะ
Just as a review, let's watch our video on their new 14-night reset program. เราจะมาสรุปภาพรวมของประโยชน์ Every ของตัวนี้กัน day, 40,000 environmental assaults occur in just one skin cell, and damaged cells accelerate skin aging. Reset your skin with 14-night reset program, Artistry Skincare's fastest and most comprehensive treatment. Powered by Phyto 3 Cica Blend, the Deep Night Action Ultra technology penetrates deep within your skin to awaken skin cellular power while you sleep. It helps repair the signs of cellular damage quickly, and skin becomes stronger to defend against future skin aging. Experience an immediate transformation from the first night and see how your skin dramatically changes to more youthful, healthier-looking skin in just 14 nights. Wake up to a total transformation. Artistry Intensive Skincare 14-Night Reset Program. Reset, transform, repeat. Woo! I wish I could look that young when I wake up every morning. อยากจะตื่นมาแล้วดูอ่อนเยาว์แบบนี้บ้างนะคะ So all you need to remember is reset. เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้จำให้ดีวันนี้เลยนะคะก็คือฟื้นบำรุงผิวแบบเร่งรัดค่ะ Transform. เห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว And repeat. และใช้ซ้ำเพื่อผิวสุขภาพดีต่อเนื่องค่ะ It's that simple. ง่ายเลยใช่ไหมคะ So when your skin is stressed after a major life event or busy office week, we ask you would use this product to reset, to awaken your skin's cellular power. ค่ะซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้คุณรีเซ็ตผิวนะคะหลังจากงานพิธีสำคัญวันสำคัญต่างๆหรือแม้กระทั่งการทำงานที่เครียดมานะคะ While you're sleeping, repair those signs of cellular damage. เพราะว่าการฟื้นบำรุงอย่างเร่งรัดนี้นะคะจะช่วยปลุกพลังเซลล์ผิวในยามที่เราหลับอยู่ค่ะ And it quickly and strengthens your skin against future aging. ยังช่วยให้ลดเลือนสัญญาณของริ้วรอยแห่งวัยที่เห็นได้ชัดด้วยนะคะ Transform. So experience an immediate transformation from the first night. ต่อไปการเห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็วนะคะก็คือรู้สึกได้ตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยค่ะ Yes. See how dramatic changes your skin to a more healthier looking younger skin in just 14 nights. Ooh, that was a mouthful. จะเห็นว่าผิวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็ดูอ่อนเยาว์เสมือนได้ผิวใหม่นะคะภายใน14คืนเท่านั้นค่ะ And repeat every 3 months to ensure optimal skin results. และก็ใช้ซ้ำทุกๆ3เดือนนะคะเพื่อผิวสวยสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องค่ะ Again, this is a summary of some of the new claims we achieved with our in vitro testing. นี่ก็เป็นข้อสรุปอีกครั้งนะคะถึงผลลัพธ์ใหม่ที่เราได้รับจากการทดลองในหลอดทดลองค่ะ And I want to highlight one that we didn't talk about previously. และอยากจะเน้นผลลัพธ์อันนึงนะคะที่ยังไม่ได้กล่าวไปในตอนแรกค่ะ There was a 300% increase in skin's naturally ability to produce natural moisturizing factors in the skin. ผลลัพธ์นั้นก็คือความสามารถนะคะในการเพิ่มความสามารถตามธรรมชาติของเซลล์ผิวในการสร้างสารให้ความชุ่มชื้นในผิวนะคะได้เพิ่มขึ้นถึง 300% เลยค่ะ And you know, natural moisturizing factors help to build a stronger moisture barrier. ซึ่งสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวอันนี้นะคะก็มีส่วนช่วยให้ปราการความชุ่มชื้นของผิวแข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ Okay, so why do we need to use 14-night reset during the night while we're sleeping? ก็มาสู่คำถามนะคะว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Artistry 14-Night Reset โปรแกรมในเวลากลางคืน So the answer, at night, your skin cells rejuvenate.
คำตอบก็คือเวลากลางคืนนะคะเป็นเวลาที่ผิวเนี่ยจะฟื้นฟูกลับมาดูอ่อนเยาว์ค่ะ How many of you get a good night's sleep, say 7 to 8 hours? มีใครในนี้บ้างคะที่พักผ่อนอย่างเพียงพอเกิน 7-8 ชั่วโมงค่ะ I don't know. We're busy, น้อยใช่ไหม right? คะทุกคนยุ่งมากเลยใช่ไหมคะ But good and adequate sleep is essential for the integrity of your skin. แต่การนอนหลับพักผ่อนที่มีคุณภาพแล้วก็เพียงพอนี่แหละค่ะที่จะช่วยให้ผิวของเราทำงานได้สมบูรณ์ขึ้น Also, at night, there's the secretion of the growth hormone. และในยามกลางคืนนะคะยังเป็นเวลาที่ growth hormone หรือฮอร์โมนเจริญเติบโตเนี่ยหลั่งออกมาด้วยค่ะ This helps to increase cell production while you're sleeping. ซึ่งช่วยเพิ่มการสร้างผลิตเซลล์นะคะระหว่างที่เราหลับอยู่นั่นเองค่ะ Finally, it's really important to match a skincare regimen with your natural sleep cycle. ดังนั้นนะคะจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องดูแลผิวอย่างเหมาะสมนะคะควบคู่ไปกับการฟื้นฟูบำรุงผิวตามวงจรธรรมชาติด้วยค่ะ This is key to repairing the damage of your skin. ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะฟื้นบำรุงผิวที่เสียหายค่ะ So, see immediate results in just one night. อีกครั้งนะคะรู้สึกถึงผลลัพธ์ได้ทันทีหลังการใช้เพียง1 คืนค่ะ And see dramatic changes in your skin in just 14 nights. และเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดของผิวของเราภายในเวลาการใช้แค่เพียง14 คืนค่ะ Now we brought you several new claims at various time points, so let's review them here. ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่ามีผลลัพธ์มากมายเลยนะคะในระยะเวลาหลังการใช้ต่างๆกันค่ะ So immediately we improved skin dryness by 179%. โดยลดความแห้งกร้านลงถึงในทันทีนะคะถึง 179% ค่ะ After just 4 nights, we improved skin color. และหลังการใช้4 คืนนะคะโทนสีผิวแลดูสม่ำเสมอขึ้นค่ะ After 7 nights, the skin's texture was 79% smoother. และหลังการใช้7 คืนนะคะผิวมีความเรียบเนียนเพิ่มขึ้นถึง 79% ค่ะ And then after 10 nights, the skin was clinically proven to be firmer. และหลังการใช้10 คืนนะคะผิวแลดูยกกระชับขึ้นจากการทดสอบทางคลินิกค่ะ Then finally, after 14 nights, your skin awakens to a total transformation. และหลังการใช้ 14 คืนนะคะปลุกผิวให้รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเสมือนได้ผิวใหม่ค่ะ You can give your skin a total reset in just 14 nights. คุณสามารถได้ผิวเสมือนใหม่นะคะภายในเวลาแค่ 14 คืนเท่านั้น Here are some of the benefits we also identified. Skin luminosity was improved by 261%. และยังมีผลลัพธ์อื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นผิวใสดูแลดูเปล่งประกายออร่าขึ้นนะคะถึง 261% ค่ะ The dermatologist noted brighter skin on the panelists. ซึ่งได้มีการทดลองกับผู้ทดลองใช้นะคะเกี่ยวกับผิวกระจ่างใสนี้แล้วค่ะ And visible fine lines and wrinkles were reduced by 99%. นอกจากนี้นะคะริ้วรอยตื้นที่มองเห็นได้นะคะจากความแห้งกร้านยังลดลงถึง 99% ค่ะ That's pretty amazing. I have one more in vitro test to discuss, and it is involving the gene expression of filaggrin. มีผลการทดลองอีก1 อันนะคะที่อยากจะแสดงให้เห็นนั่นก็คือการเพิ่มปริมาณของยีนฟิลากรินค่ะ The epiderm full thickness model
measures the moisturizing factors in your skin. ซึ่งในการทดลองอีพิเดิร์มนี้นะคะก็จะวัดค่าของสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวค่ะ And this test showed that the new formula improved skin's ability to produce natural moisturizing factors by 300% over our current formula. ซึ่งการทดลองนี้นะคะก็ให้ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าสูตรใหม่นี้นะคะช่วยเพิ่มความสามารถของผิวตามธรรมชาตินะคะในการสร้างสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติมากกว่าสูตรเดิมถึง 300% ค่ะ So this, more moisture leads to a stronger barrier and improved hydration. เห็นแล้วนะคะว่าการทดลองนี้ก็ชี้ว่าจะช่วยสร้างความแข็งแรงของปราการความชุ่มชื้นผิวและทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ So let's look at some of the amazing results we photographed during this study. เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะคะจากภาพของผู้ทดลองใช้กันเลยค่ะ Here is a panelist before she started using the 14-night reset program. นี่คือภาพของผู้ทดลองใช้นะคะก่อนที่จะลองใช้ 14-night reset program ค่ะ Now this is after just one night. We saw an incredible improvement in fine lines and wrinkles. แล้วภายในหลังการใช้1 คืนเท่านั้นนะคะ1 ครั้งเท่านั้นก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในการทำให้ริ้วรอยแลดูลดลงค่ะ It's pretty amazing, huh? น่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะภายใน1 คืนเท่านั้นเองค่ะ Awesome. Yes. Okay, how about another panelist? This picture is the panelist before she started using 14-night reset. และภาพผู้ทดลองใช้ท่านต่อไปนะคะก่อนที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ And after just 4 nights, และหลังจากแค่4 คืนเท่านั้นค่ะ I hope you can see a reduction in the redness. หวังว่าคุณมองเห็นกันนะคะว่ารอยแดงนะคะดูลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ That's pretty amazing for 4 nights. ก็เป็นที่น่าตื่นเต้นมากเลยสำหรับการใช้หลัง4 คืนเท่านั้นนะคะ I have one final panelist to show you, and this is after she used the 14-night restore for the full 14 nights. และผู้ทดลองใช้ทนสุดท้ายนะคะที่ได้มีการถ่ายภาพไว้หลังจากการทดลองใช้ผ่านไป14 คืนค่ะ So here it is at the end, what she looked like. และนี่คือภาพหลังทดลองใช้ไป14 คืนนะคะ You'll see her forehead is a lot clearer. จะเห็นได้ว่าหน้าผากนะคะแลดูกระจ่างใสขึ้น Sorry. Her skin is less red. รอยแดงแลดูลดเลือนลงค่ะ And she has a lot more luminosity. และผิวดูเปล่งประกายออร่ามากขึ้นด้วยค่ะ Okay. So it's recommended that you repeat the use of 14-night restore every 3 months for optimal health. ซึ่งเราแนะนำนะคะให้ใช้ 14-night reset โปรแกรมซ้ำนะคะในทุกๆ 3 เดือนค่ะเพื่อผิวสุขภาพดีค่ะ And many of you may ask why. หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมค่ะ So for a while, your skin can sustain that boosted state. เพราะว่าผิวของเรานะคะสามารถรักษาสภาพที่ฟื้นฟูอย่างเต็มที่ได้เพียงระยะเวลา1 เท่านั้นค่ะ But eventually, after repeated environmental insults, that formula is going to wear off. แต่หลังจากที่ถูกทำร้ายจากสิ่งแวดล้อมไปเรื่อยๆนะคะการฟื้นฟูผิวก็จะเสื่อมสภาพไปค่ะ So in the US, we have 4 different seasons. ซึ่งในสหรัฐอเมริกานะคะก็มีด้วยกัน4 ฤดูกาลค่ะ And we recommend to our US customers to use the 14-night restore at the beginning of each season. เราจึงได้มีการแนะนำนะคะให้ผู้ใช้ในสหรัฐอเมริกาใช้ทุกๆ 3 เดือนระหว่างที่มีการเปลี่ยนฤดูกาลนั่นเองค่ะ
So you're going to use it in the spring ก็จะมีการใช้ at the beginning of the summer เพื่อรีเซ็ตนะคะในฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน at the beginning of fall and at the beginning of winter ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวนั่นเองค่ะ But here in Thailand แต่ในประเทศไทยนะคะ Actually you have 4 seasons also จริงๆเราก็มี4ฤดูเหมือนกันค่ะ No ไม่ใช่เหรอคะ Okay Your first season is hot ฤดูแรกนะคะฤดูร้อนใช่ไหมคะ Your second season is very hot Alright และฤดูร้อนมากค่ะ Your third season is very very hot และก็ฤดูร้อนมากๆเลยนะคะ And the fourth season is extremely hot ก็คือฤดูร้อนที่สุดเลยนั่นเองค่ะ So here in Thailand you can use 14 Night Restore as often as you want เพราะฉะนั้นในประเทศไทยนะคะก็จะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยค่ะ So if you liked our original 14 Night Restore program, you're going to love the 14 Night Reset program even more. เพราะฉะนั้นถ้าเคยชื่นชอบผลิตภัณฑ์ตัวเก่า 14 Night Restore มาก่อนนะคะทุกคนจะต้องหลงรักผลิตภัณฑ์ 14 Night Reset โปรแกรมตัวนี้แน่นอนค่ะ These next 2 slides summarize the major difference in the new formula. เพราะเราจะสรุปให้เห็นนะคะว่าสูตรใหม่นี้แตกต่างอย่างไรบ้างค่ะ Packaging had a reduction in plastic by 62%. บรรจุภัณฑ์ลดการใช้พลาสติกลงถึง 62% ค่ะ So we have a sustainability story here. We're taking care of the environment. ซึ่งก็เหมาะกับเรื่องของการรักโลกเลยนะคะ This is a trend that artistry is going to start following in the future because our environment is so important to young millennials. ซึ่งวิธีคิดรักโลกแบบนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เราจะพยายามทำให้มากขึ้นนะคะเพราะเหมาะกับยุคมิลเลนเนียลมากๆเลย Some of the differences in the formula, we have the new improved DNA ultra complex. ในสิ่งที่แตกต่างกันของสูตรนะคะก็คือมีการผสานเทคโนโลยี Deep Night Action Ultra ค่ะ We have the new Phyto 3 Sika blend. และก็มีไฟโต3 Sika blend The new activator liposome. และยังมี Activator Liposome ชนิดใหม่ด้วย By the way, it had 57% more ingredients than the old liposome. ซึ่งมีส่วนผสมของสารสำคัญมากขึ้นถึง 57% เทียบกับไลโปโซมชนิดเก่าค่ะ We were able to incorporate a Nutrilite ingredient, our chia oil. เรายังมีเชียร์ซีดออยล์นะคะจากนิวทริไลท์ด้วยค่ะ We find the convergence of artistry and Nutrilite actually strengthens our credibility in the market. ซึ่งก็จะเห็นความแตกต่างนะคะของสูตรใหม่นะคะในตลาดอย่างแน่นอนค่ะ The formula also has enhanced levels of vitamin C for brightness. นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มปริมาณวิตามินซีเพื่อความกระจ่างใสด้วยค่ะ So also, as you've seen, the results have been phenomenal. อย่างที่เห็นนะคะว่าผลลัพธ์นี่เป็นปรากฏการณ์เลยค่ะ 150% in cellular repair, increase in cellular repair. เพิ่มการบำรุงเซลล์มากขึ้นถึง 150% ค่ะ 217% in increase in protection. เพิ่มความสามารถในการป้องกันถึง 217% ค่ะ 23% more effective than our previous formula in hydration. และเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในแง่ของความชุ่มชื้นได้มากขึ้นถึง 23% เทียบกับสูตรเก่าค่ะ We've increased the natural moisturizing factors in your skin by 300%. และเพิ่มความสามารถของผิวในการสร้างสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติถึง 300% ค่ะ Our new activator liposome offers a 120% increase in skin protection over the previous liposome. และ Activator Liposome นะคะที่จะช่วยให้ผิวป้องกันตัวเองได้ดีขึ้นปกป้องได้ดีขึ้นถึงเพิ่มถึง 120% เทียบกับสูตรเก่าค่ะ
And the new formula actually got an 80% increase in soothing. และยังทำให้ผิวผ่อนคลายเพิ่มขึ้นนะคะถึง 80% ค่ะ So all of those benefits come to you with, an 8% reduction in cost. ไม่หมดแค่นั้นนะคะราคายังลดลง 8% ด้วยค่ะ Yeah, we listened. We heard that our product was a little too expensive, so we did everything we could to bring the price down. เราก็ทำอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะเพื่อจะทำให้ราคานี้ลดลงสำหรับทุกคนค่ะ Yeah, and thank you. Okay, so better formula, สูตรผลิตภัณฑ์ดีขึ้น better benefits, ผลลัพธ์ดีขึ้น better price. ในราคาที่ถูกลงค่ะ Oh, I gotta speed it up. I just want to quickly review our current intensive line so you remember what we have. Of course, our new 14-night reset program. เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูโชว์ให้ดูนะคะถึง collection artistry intensive skin care แบบเร็วๆนะคะซึ่งตัวแรกตอนนี้ก็คือ 14-night reset program ค่ะ It's like a smart laser that's been inspired by intense pulse life therapy. ค่ะได้ผลลัพธ์เสมือน smart laser นะคะซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากการทำ IPL และ photofacial rejuvenation ค่ะ The advanced vitamin C and HA treatment, a smart filler that was inspired by injectionable fillers. และ advanced with CHA treatment นะคะซึ่งได้ผลลัพธ์เสมือน smart filler และได้แรงบันดาลใจมาจากฟิลเลอร์ชนิดฉีดค่ะ Yeah, the renewing peel, a smart enzyme that was inspired by chemical peels. และยังมี renewing peel นะคะซึ่งให้ผลลัพธ์เสมือนกับ smart enzyme นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากการผลัดเซลล์ผิวด้วยสารเคมีค่ะ The anti-wrinkle firming serum, smart retinol, that was inspired by topical retinal prescriptions. และตัว anti wrinkle firming serum นะคะซึ่งได้ผลลัพธ์เสมือน smart retinol เลยและได้แรงบันดาลใจมาจากยาเรตินเอชนิดทาภายนอกค่ะ And finally, our advanced skin refinisher, which is a smart pore eraser. และสุดท้ายนะคะ advanced skin refinisher นะคะได้ผลลัพธ์เสมือน smart pore eraser ค่ะ This was inspired by fractional laser treatments that are done in a dermatological office. ได้รับแรงบันดาลใจนะคะมาจากการทำ fractional laser นะคะซึ่งเหมือนการทำที่สถาบันเลย So we often get the question, can we use this product with other intensive products? ซึ่งเรามักจะได้รับคำถามนะคะว่าเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ 14-night reset program ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นได้หรือไม่ And during the use of 14-night reset, we recommend discontinuing these 5 different products. ซึ่งระหว่างที่ใช้ Artistry 14-night reset program อยู่นะคะเราขอแนะนำให้หยุดใช้ผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ So we have the intensive anti-wrinkle firming serum, ซึ่งคือ intensive skin care anti wrinkle firming serum then the renewing peel, และ renewing peel ค่ะ our vitamin C and HA treatment, แล้วก็ตัว with CHA treatment นะคะ and then our signature select polishing and brightening mask. และตัว signature select นะคะ polishing mask และก็ brightening mask ค่ะ These formulas are so effective. There's a potential use of irritation if you use it with the 14-night reset program. เหตุผลนั่นก็คือผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะมีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมมากๆเลยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะดังนั้นเมื่อใช้ร่วมกันอาจเสี่ยงเกิดความระคายเคืองได้นั่นเองค่ะ I'd also like to make an update to your program and add the skin refinisher to this list. และยังมีข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะคะที่อยากให้ทุกคนเพิ่มในเอกสารด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัว Skin Refinisher นั่นเองค่ะ And then finally, we just
we just determined that the HA or vitamin C and HA could be used in the morning and then 14-night reset could be used at night. และยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าในตัว Advanced with CHA Treatment นี้นะคะสามารถใช้ในตอนกลางวันได้แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้ร่วมกันกับ 14-night reset โปรแกรมในตอนกลางคืนค่ะ So if you want to continue using these products, as long as you're not seeing any kind of skin irritation or sensation or redness, we will support the use of the products as long as your skin can tolerate it. อย่างไรก็ตามนะคะหากว่าต้องการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะร่วมกับ 14-night reset โปรแกรมนะคะและไม่เกิดอาการระคายเคืองหรืออาการแพ้ใดๆนะคะก็สามารถใช้ร่วมกันไปได้ค่ะ All right. So ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ I went over my yeah. ขอบคุณคุณรอนด้ามากเลยนะคะตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะหรือว่าข้อสงสัยใดๆสามารถเขียนนะคะคำถามลงบนเอกสารได้นะคะแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะจะมีน้องสตาฟคอยเก็บคำถามอยู่นะคะซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันก็มีคำถามอยู่ในมือบ้างแล้วนะคะที่ส่งมาแล้วจะขออนุญาตให้คุณรอนด้าค่ะช่วยตอบคำถามให้เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจของทุกท่านนะคะคำถามแรกเลยก็คือเชื่อว่าคำถามนี้นะคะมาจากหลายๆท่านในที่นี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวัน1 ขวดเนี่ยค่ะให้ใช้แค่1 คืนใช่ไหมคะแต่มันเยอะอะค่ะแบ่งใช้ได้ไหมคะ Okay, we recommend you use the entire vial on your face and neck area. เพราะเราแนะนำนะคะให้ใช้1 ไวลนะคะต่อ1 ครั้งนะคะทั้งบริเวณใบหน้าและลำคอค่ะ This is if you put less products on, you're going to delay the results. เพราะถ้าลดปริมาณของผลิตภัณฑ์จากที่แนะนำไปนะคะก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ช้าลงด้วยค่ะโอเคอย่างนั้นก็คือใช้1 ขวดให้หมดนะคะ1 คืนใช้ทาหน้าแล้วก็ทาคอด้วยนะคะต่อมานะคะก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาสิวค่ะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ไหมคะ Oh, okay. Yes, if a customer has acne, they can use the 14-night reset program. สำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวนะคะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ 14-night reset โปรแกรมได้ค่ะ We included some panelists in our safety testing that had acne. พอเราได้มีการทดลองนะคะกับผู้ทดลองใช้นะคะที่มีปัญหาสิวด้วยนะคะในการทดลอง safety testing หรือการทดสอบความปลอดภัยนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับการใช้รอบดวงตาล่ะคะสามารถใช้รอบดวงตาได้ไหมคะ Oh, yeah. Okay. We don't recommend using the 14-night reset on the top of your eyelids, but definitely use it around, where you've got crow's feet and under the eye area here, and even in the section we call it the 11. I don't know what you guys have. Yeah, so you can use it around the eye area except on the top of your lids. ค่ะสำหรับบริเวณเปลือกตานะคะก็ไม่แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์บริเวณนี้นะคะแต่ว่าแนะนำอย่างยิ่งเลยที่จะต้องให้ใช้ในบริเวณที่มีตีนกานะคะรวมถึงบริเวณใต้ตาด้วยนะคะแล้วก็บริเวณเหมือนทีโซนตรงนี้ค่ะค่ะข้อต่อมานะคะที่สงสัยกันหลายท่านเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ 14-night reset โปรแกรมแล้วอะค่ะยังคงใช้ Select Serum ได้หรือไม่คะOkay, yes. The Signature Select Serum is meant to be used every day, day and night. เนื่องจากตัว Signature แน่นอนค่ะใช้ได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากตัว Signature Select Serum นะคะแนะนำให้ใช้ทุกๆวันนั่นเองค่ะ And it will be compatible with the 14-night reset program. และสามารถใช้ควบคู่กันไปได้กับตัว 14-night reset โปรแกรมค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะที่สงสัยกันมากเลยก็คือ LX Cream ค่ะสามารถใช้ได้ด้วยกันไหมคะ Of course. We highly recommend the use of our LX Cream. แน่นอนค่ะก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะให้ใช้ควบคู่กันไป
คำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะที่มีถามกันมาหลายท่านเลย สมมุติว่า14 night เนี่ยแนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าเราเนี่ยทำงานตอนกลางคืนแต่ว่านอนตอนกลางวันสามารถใช้ได้ไหมคะ Okay. 14 night reset is meant to be used while you're sleeping. No matter what time of day. First shift, second shift, or third shift. ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัว14 night reset โปรแกรมนะคะได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในขณะที่บำรุงขณะที่เราหลับอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยว่าจะเป็นเวลาไหนนะคะไม่ว่าจะทำงานกลางวันกลางคืนก็ให้ใช้ก่อนนอนนั่นเองค่ะเอาละค่ะคำถามก็ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะก็คงจะต้องขออนุญาตถามเพียงเท่านี้ส่วนท่านใดนะคะที่ยังมีคำถามอยู่แล้วยังไม่ได้รับคำตอบนะคะในวันที่18 มกราคมเป็นต้นไปนะคะเราจะมีการอัปเดตคลิปวิดีโอย้อนหลังของวันนี้นะคะขึ้นลงเว็บไซต์ Studio ABO ไทยแล้วก็จะมีคำถามที่ทุกท่านถามมาตอบบนเว็บไซต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณรอนด้านะคะแล้วก็ผู้แปลภาษารับเชิญของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you รอนด้า